ติประมาณไหนถ้าเราจะเอาเข้าได้มันก็จะภาพมันกลัวมันจะยุบหรือลวกยุบยังไงแล้วรถมันไม่ยอม ร้องลั่นเลย วันนี้ลมแรงมาก ก็ลมก็ไม่มี ครับ ตอนลมตอนนั้นหลับอยู่ ครับยายนอนตรงไหนอ่ะ นี่ไงนอนสองคน อ๋อนอนนี่เหรอ อ๋อ ดีลงมุ้งไม่ขาดนะครับ ถ้าจะมุ้งขาดก็ลงเลยอ่ะ ลงหัวเลย ครับ เนี่ยนอน ครับ ตกใจ ไม่ใช่ครับพี่รู้ก่อนคือว่ามันหนักกว่านี่แต่ที่ค่อยโทรมาที่ผมว่า น้องครับแล้ววันนี้ลมแรงมากกว่าครับ มากครับครับมาแรงช่วง5 ทุ่มนะครับ เสียงดังแล้วก็สักพักก็ ตอนนั้นที่ว่าต้นไม้หักอะตกใจอะ หลับขึ้นมา สะดุ้งเลยนอนกับใครอะแล้วหลังคานี่แตกว่ะทาง แต่ครึ่งหลับได้ ครับต้นอะไรครับที่ว่าหัก ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ต้นอะไรครับ นึกถึงตรงนั้นเลยมันก็จะนอนกันไม่หลับนอนกันอย่างทุกข์ทรมานแต่ถ้ามีการแก้ไขทางโหวก็ยังโอเคนี่เนี่ยต้นไม้มันตั้งมาเมื่อไหร่มีทางอื่นไหมแม่ให้ต้นไม้มันออกไปก่อนได้ไหมนั่นแหละกระเบื้องไงมันเป็นร่วงไม้หรือเปล่าก็ต้องดูแต่ถ้าเป็นกลางวัน มันต้องตัดออกไปยังบรรเทาภัยไม่ได้ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้เรากังวลป่ะ ยังหงอันนี้ก็ไม่ต้องนอนกันแหละแต่เขาจะไม่ทำอะไรตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ
ตัดหลายรอบไปด้วยฮะต้นเนี้ยมันลมแรงเนี่ยสูงอ่ะต้นเนี้ย สูงว่ามันมีอันเนี่ยที่ แล้วตอนเนี้ยกังวลเรื่องต้นไม้อ่ะ ได้มันเยอะมาก แล้ววันนี้ลมแรงอ่ะครับแล้วพี่นอนอยู่ที่ไหนข้างบนเหรอ ใช่คนนอนกันเลย2 ตกใจนะ ใหญ่เสียเลยแม่โตเนี่ยกระเบื้องอ่ะร่วงบนหลังคามุ้งอ่ะ ครับอ๋อยายแกนอนอยู่บนเตียงเหรอ ใช่ นอนกับใคร นอน ค กั รั บบ ลูกชายอะค่ะ อ๋อกับหลานนะ ใช่ ยายก็ตกใจ ใช่ตกใจ แล้วตอนนี้กังวลเรื่องต้นไม้ป่ะที่ว่าอยู่บนหลังคา เนี่ยกังวลต้นไม้ที่มันอยู่บนหลังคาเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาออกวันนี้นะครับ ก็อาจจะนอนไม่ได้ นอนไม่ได้เลย ใช่ ครับอยากให้เจ้าหน้าที่ทำไงตอนนี้ ให้ตัดต้นไม้ออกไปก่อนอะค่ะ ครับ คือเบื้องต้นไปก่อนนะ ใช่ ต้นใหญ่ปะ ต้นใหญ่นะ ครับเป็นต้นอะไรครับพี่รู้ปะ เป็นต้นคูณ อ๋อ ค่ะ ครับ แต่ แต่ว่า ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่เราด้วยนะ อ๋อ มัน ครับ เป็นที่ของคนอื่นเขา แต่วันนี้ลมแรงมากนะก็ต้นเนี้ย ใช่ อ๋อ แต่อาจจะไม่คิดใจว่ามันจะไปถึงไง แต่ลมมันแรงไงสูงอ่ะต้นเนี้ย สูงมากสูงมันมีอีกอันหนึ่งอะที่มันอยู่ข้างบนนี้ ครับ คู่กันอยู่อะ น้องครับ แล้ววันนี้ลมแรงมากป่ะครับ ลมแรงมากครับมาแรงตอนช่วง5 ทุ่มได้ ครับ เสียงดังแล้วก็สักพักก็ต้นไม้หลุดกลายภาพเลย ตอนนั้นที่ว่าต้นไม้หักอะตกใจป่ะ ตกใจครับแบบหลับอยู่ครับสะดุ้ง สะดุ้งเลย ใช่ครับ นอนกับใคร ก็ยาว แล้วหลังคานี่แตกป่ะพัง แต่ครับแต่ครึ่งหลังได้ ครับ ต้นอะไรครับที่ว่าหัก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไร อ๋อ